สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูนุ่นจะมาสอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่2เรื่องรู้จักเครื่องหมาย โดยวันนี้คุณครูนุ่นจะมาสอนเครื่องหมายจราจรกันนะคะ เด็กๆเคยสังเกตเห็นเครื่องหมายจราจรกันไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มันจะอยู่ตามท้องถนนที่เราเดินทางนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรู้จักเครื่องหมายจราจรกันเลยค่ะ เครื่องหมายจราจรหรือป้ายจราจรเป็นสัญลักษณ์ทางจราจรที่ใช้ในการควบคุมการจราจรมักเป็นสัญญาณแสงหรือป้ายมีจุดประสงค์เพื่อกำหนดบังคับการเคลื่อนตัวของจราจรการจอดหรืออาจจะเป็นการเตือนหรือแนะนำทางจราจรค่ะ ป้ายจราจรมี3ประเภทนะคะ ประเภทที่1ป้ายบังคับ ประเภทที่2ป้ายเตือน ประเภทที่3ป้ายแนะนำ ประเภทที่1ป้ายบังคับ ป้ายบังคับหมายถึงเป็นการกำหนดให้ผู้ใช้ทางปฏิบัติตามความหมายของเครื่องหมายจราจรที่ปรากฏในป้ายนั้นกำหนดให้ผู้ใช้ทางต้องกระทำส่วนมากมักจะมีพื้นสีขาวขอบสีแดงเป็นป้ายกำหนดต้องทำตามนะคะเด็กๆเรามาดูตัวอย่างป้ายบังคับกันนะคะภาพที่1ป้ายห้ามกลับรถไปทางขวาเมื่อนักเรียนเห็นภาพนี้แล้วควรทำอย่างไรใช่แล้วค่ะเราก็ห้ามกลับรถไปทางขวานะคะป้ายที่2คือห้ามจอดมีรูปตัว P อยู่ข้างในแล้วก็มีรูปสัญลักษณ์ขีดไว้คือห้ามจอดนะคะป้ายที่3ห้ามเข้าจะมีรูปป้ายสีแดงและมีขีดสีขาวเมื่อนักเรียนเห็นภาพนี้แล้วห้ามเข้าไปในพื้นที่ที่มีป้ายนี้โดยเด็ดขาดนะคะเรามาดูภาพถัดไปมี 2.5 ม.จุดแล้วก็มีเครื่องหมายคืออะไรคะทราบกันไหมใช่แล้วค่ะเขาบอกว่าห้ามรถสูงเกินกำหนดในที่นี้คือเท่าไหร่คะ2.5 เมตรค่ะมาดูภาพถัดไปนะคะมีรูปรถบรรทุกแล้วก็มีรูปขีดค่ะแสดงว่าใช่ค่ะห้ามรถบรรทุกผ่านเส้นทางนี้นะคะรูปที่3เป็นรูปเลข9กับเลข0คืออะไรเป็นรูปจำกัดความเร็วแสดงว่าจำกัดความเร็วที่เท่าไหร่คะ90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะเมื่อนักเรียนเห็นรูปนี้นักเรียนต้องขับรถไม่เกิน90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะป้ายประเภทที่2คือป้ายเตือนหมายถึงบริเวณที่ติดตั้งป้ายเตือนแนวการจราจรควรขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวังนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างป้ายเตือนกันภาพที่1จะมีรูปสัญญาณจราจรแสดงว่าข้างหน้าจะมีสัญญาณจราจรให้นักเรียนชะลอรถแล้วดูสัญญาณจราจรต่อไปนะคะภาพที่2เป็นรูปรถเห็นไหมคะมีซิกแซกคือระวังทางลื่นนะคะข้างหน้าอาจจะมีทางลื่นเมื่อเห็นภาพนี้แล้วนักเรียนต้องขับรถด้วยความระมัดระวังภาพที่3เป็นรูปวงเวียนแสดงว่าข้างหน้ามีวงเวียนให้นักเรียนชะลอรถแล้วดูรถที่อยู่ในวงเวียนให้ผ่านไปก่อนนะคะขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะเมื่อเห็นสัญญาณจราจรพวกนี้เรามาดูป้ายเตือนรูปต่อไปกันนะคะรูปแรกเป็นรูปที่มีขีดแยกออกมาทางซ้ายคือป้ายเตือน
ทางโทแยกทางเอกทางซ้ายก็คือเมื่อเราขับรถไปจะมีทางแยกทางซ้ายมือนะคะ รูปที่2เป็นรูปรถไฟนักเรียนเคยเห็นกันไหมคะรูปนี้ บางทีเราอาจจะเห็นแล้วแต่เราไม่เข้าใจภาพนี้คือข้างหน้าเป็นทางข้ามรถไฟไม่มีเครื่องกั้นนะคะ ให้นักเรียนระมัดระวังด้วยเพราะว่าไม่มีเครื่องกั้นภาพต่อไปเป็นรูปวัวแสดงถึงสัตว์เขาบอกว่าเมื่อเห็นป้ายนี้คือระวังสัตว์แสดงว่าข้างหน้าอาจจะมีสัตว์อยู่ประเภทวัวหรือว่าสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านอยู่ให้นักเรียนขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะป้ายจราจรประเภทที่3นะคะป้ายแนะนำเป็นป้ายที่นำผู้ใช้ทางไปสู่จุดหมายปลายทางได้ถูกต้องช่วยให้ความรู้ข่าวสารข้อมูลที่เป็นประโยชน์เช่นการบอกจุดหมายปลายทางบอกสถานที่บอกระยะทางหรือตำแหน่งคนเดินข้ามเป็นต้นนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างป้ายกันนะคะภาพแรกเป็นรูปคนเดินนักเรียนสังเกตไหมคะว่าเป็นรูปคนเดินข้ามทางม้าลายแสดงว่าข้างหน้าคือทางม้าลายเขาแนะนำทางม้าลายนะคะให้นักเรียนเจอภาพนี้ก็คือให้ข้ามทางม้าลายนะคะภาพต่อไปเราจะเห็นกันบ่อยในท้องถนนคือภาพเลี้ยวซ้ายเมื่อมีภาพเลี้ยวซ้ายแล้วเราก็จะเจอภาพเลี้ยวขวาก็คือสัญลักษณ์รูปลูกศรไปทางขวานะคะรูปต่อมานะคะเป็นรูปรถประจำทางเมื่อเราเห็นรูปนี้แสดงว่าช่องทางนี้เป็นช่องเดินรถประจำทางรูปถัดมาเป็นรูปตัว P แต่พื้นเป็นสีน้ำเงินไม่มีเส้นขีดคาดแสดงว่าอันนี้คือที่จอดรถเมื่อนักเรียนเห็นภาพนี้ก็คือนักเรียนสามารถจอดรถของนักเรียนได้รูปถัดมาเป็นรูปคนเดินอยู่ภาพนี้คือรูปสัญลักษณ์เฉพาะคนเดินเมื่อนักเรียนเห็นภาพนี้ก็คือเป็นช่องทางการเดินนักเรียนห้ามขับรถจักรยานยนต์ผ่านเส้นทางนี้นะคะเพราะว่าเป็นช่องของคนเดินค่ะเป็นยังไงคะเราเรียนรู้เรื่องสัญลักษณ์ป้ายจราจรแล้วเดี๋ยวครูมีเกมให้นักเรียนลองฝึกทดสอบกันไปดูเกมกันนะคะป้ายใดคือป้ายห้ามนักเรียนลองดูนะคะครูมีเวลาให้ค่ะคือข้อกอเพราะว่ามีเส้นสีแดงล้อมรอบแล้วมีขีดด้วยทำได้ไหมคะเรามาดูข้อถัดมาป้ายใดคือป้ายเลี้ยวซ้ายดูดีๆนะคะใช่แล้วค่ะคือป้ายที่มีลูกศรหันไปทางซ้ายตอบถูกกันไหมคะเราไปเล่นกันอีกสักข้อนะคะป้ายใดคือป้ายเตือนทางลื่นจำได้กันไหมคะไปทำกันค่ะใช่แล้วค่ะก็จะมีรูปรถซึ่งเราเรียนกันไปเมื่อกี้ตอบถูกกันไหมคะเด็กๆมาช่วยครูบอกความหมายของป้ายจราจรกันนะคะภาพที่หนึ่งคือรูปอะไรนะความหมายของมันคืออะไรใช่แล้วค่ะคือป้ายทางม้าลายภาพที่สองมีรูปตัว P แล้วก็มีขีดสีแดงค่อมอยู่แสดงว่าเป็นป้าย
ห้ามหรือป้ายบังคับป้ายนี้เมื่อพบคือป้ายห้ามจอดต่อไปเป็นป้ายสีเหลืองซึ่งเป็นป้ายเตือนแล้วมีรูปวัวอยู่แสดงว่าเขาให้ระวังอะไรคะใช่แล้วค่ะระวังสัตว์เป็นยังไงคะนักเรียนเข้าใจความหมายของป้ายจราจรกันแล้วใช่ไหมตอบเก่งกันทุกคนเลยเรียนจบแล้วนะคะเรื่องเครื่องหมายจราจรนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งมาให้ครูดูบ้างนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ